สวัสดีครับคลิปนี้มาพบกับกล้องตัวใหม่ที่เพิ่งวางจำหน่ายนะครับจาก MOS นะเป็นกล้องที่อยู่ในแพลตฟอร์ม Tuya Smart Life นะครับตัวนี้สังเกตดูโลโก้ตัวนี้คิดว่าน่าจะใช้งานกับ Smart Life ได้เช่นเดียวกันที่เป็นรูปบ้านนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกล้อง Smart Solar Cell Energy Alert PTZ Camera ก็จะเป็นทรงที่เขาออกแบบกันทั่วไปให้ติดตั้งภายนอกมีโซลาร์เซลล์ด้วยเป็นกล้อง 4G นะครับก็ถือโอกาสนำกล้องรุ่นใหม่มานำเสนอเพื่อเป็นตัวอย่างเพื่อเป็นข้อมูลไว้ให้เช่นเดิมนะครับตัวนี้ก็เป็นกล้องที่ติดตั้งภายนอกกันน้ำได้สามารถติดที่ผนังติดที่ต้นไม้ติดที่เสาติดที่สวนหลังบ้านอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับก็เป็นกล้องที่มี motion sensor รับแสงอาทิตย์เป็นพลังงานโซลาร์เซลล์มีแอปเป็นแอป MOS นะครับตัวนี้เขาเขียนว่าเป็น 4G Camera นะครับรุ่น S52-4G ไม่แน่ใจว่าจะต้องเติมเงินหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันทดสอบกันนะครับตัวนี้เป็นกล้องที่ออกวางจำหน่ายในยี่ห้อ MOS นะครับ MOS เขาก็เป็นสมาร์ทไลท์ชุดหนึ่งนะมีสวิตช์ด้วยมีพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยนะครับก็ถือโอกาสเอามาทำเป็นข้อมูลไว้ให้นะครับผู้ผลิตก็ตามนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะบอกว่ากล้องมีสเปคเป็นยังไงตัวนี้เป็นกล้องที่สามารถสายซ้ายขวาได้315องศาขึ้นลงได้90องศานะครับเป็น Color Night Vision นะก็จะมีแสงขาวเปล่งออกมานะครับเป็นพลังงานโซลาร์เซลล์กันน้ำได้ IP65 มี Motion Detect นะครับก็คือเซ็นเซอร์ความเคลื่อนไหวนะแล้วก็ภาพเป็น HD นะครับมีเสียงเตือนได้ด้วยสนทนา2ทางได้ด้วย Two Way Talk นะครับแล้วก็สามารถที่จะใส่ Memory Card ได้ด้วยนะครับลักษณะของกล้องก็ชัดๆตามนี้นะครับอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องก็จะมีตัวกล้องนะครับตัวกล้องตัวนี้ก็จะมีสแกน QR Code ตรงนี้ได้ด้วยนะแล้วก็ตัวกล้องเองกันน้ำได้นะครับด้านบนจะมีเขียนตัวนี้เป็น Solar Camera มี QR Code มีสเปคของกล้องนะครับตัวนี้ก็เป็นกล้องที่เสียบไฟ5โวลต์2แอมป์นะครับเป็นรุ่น S52 4G นะครับมีแบตเตอรี่อยู่ 7,800 มิลลิแอมป์ส่วนใหญ่กล้องโซลาร์เซลล์ก็จะมีแบตในตัวแบบนี้แหละนะครับเขาก็สามารถชาร์จไฟเก็บไว้ได้กลางคืนทำงานด้วยไฟจากแบตเตอรี่นะครับด้านหลังจะมีลำโพงอยู่นะครับบริเวณนี้ก็จะมีปุ่มรีเซ็ตนะครับตรงนี้นะแล้วก็ใส่ TF card ได้นะครับถือว่าเป็นมาตรฐานทั่วไปหน้ากล้องก็จะมีตัวกล้องอยู่ด้านบนตัวเลนส์นะครับด้านล่างเป็น motion sensor มีไฟส่องออกมาแล้วก็มีเซ็นเซอร์ตัวนี้น่าจะเป็นเซ็นเซอร์แสงนะครับปกติแล้วก็จะมีอินฟราเรดแล้วก็ไฟแสงขาวทั่วไปนะครับกลางคืนส่องแสงได้อันนี้ก็เป็นมาตรฐานนะครับตัวนี้ก็เป็นเสาสัญญาณนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันว่าการใช้งานจะเป็นยังไงแล้วก็ในกล่องก็จะมีสายมาให้ตัวนี้เป็น USB A to USB C เข้าใจว่าเอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่ฉุกเฉินกับอะแดปเตอร์บ้านนะครับแล้วก็มีตัวนี้ซึ่งเป็นขาของหลังกล้องนะครับเอาไว้ติดกับผนังนะแล้วก็ล็อกกล้องดูคุ้นมากเลยนะครับเข้าใจว่าเป็น OEM นะแบบนี้เป๊ะๆเลยนะครับมีหลายยี่ห้อที่เป็นแบบนี้แล้วก็ตรงนี้จะมีสติ๊กเกอร์เอาไว้ทาบเจาะนะไม่ต้องวัดให้ยุ่งยากนะครับแปะไปแล้วก็เจาะตามเทมเพลตตัวนี้เลยมีตัวนี้ซึ่งเป็นน็อตกับพุกมาให้นะครับ2ตัว1คู่นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นขาเข้าใจว่าตรงนี้เป็นขาของแผงโซลาร์เซลล์นะมีน็อตกับพุกมาให้เช่นเดียวกัน3ตัว3รูตรงนี้พอดีนะครับติดกับผนังติดกับเสาอะไรก็ได้นะครับแล้วก็หมุนแผงโซลาร์เซลล์ใส่แล้วก็ถัดมาเป็นแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้มาตรฐานเห็นบ่อยมากรุ่นนี้มาตรฐานเลยนะด้านหลังไม่มีข้อมูลนะครับสายปกติสายตรงนี้ยาว2เมตรก็ถือว่าเพียงพอแล้วแหละนะครับกับการใช้งานโซลาร์เซลล์แล้วสุดท้ายมีคู่มือมาให้ตัวนี้เป็นคู่มือของกล้องรุ่นนี้ Smart Solar Energy Alert PTZ Camera นะครับตัวนี้ก็เป็นมาตรฐานคุ้นเคยมากสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปตามนี้เลยนะครับเขาบอกว่าแอป MOS App นะสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Apple Store แล้วก็ Google Play Store นะครับการใช้งานทั่วไปก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของกล้องภายนอกเลยก็มาดูกันว่าเขาจะทำงานเสถียรไหมเป็นยังไงบ้างนะครับวิธีเชื่อมต่อแล้วก็ตั้งค่าใช้งานกล้อง MOS ก็เหมือนกล้องทั่วๆไปนะครับแต่ว่าเขาก็จะมีแอปของเขาเองเป็นแอป MOS ชื่อนี้นะครับอันดับแรกก็แกะตัวที่เป็นฟิล์มออกก่อนนะครับตัวนี้เป็นฟิล์มหน้าเลนส์หน้ากล้องนะแกะตัวนี้ออกเลยนะครับแบบนี้อาจจะเช็ดนิดนึงนะครับแต่จริงๆแล้วเขาก็มาสวยคมชัดอยู่แล้วนะครับตรงนี้วางไว้ก่อนนะครับจากนั้นก็ดาวน์โหลดแอปบนมือถือครับแอปบนมือถือก็ชื่อ MOS ตามที่เขาเขียนแนะนำไว้ในนี้ตามชื่อของยี่ห้อเขาเลยนะครับ
แอป MoS สามารถดาวน์โหลดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นี่คือแอป MoS นะสามารถดาวน์โหลดบน Apple Store ก็ได้ Google Play ก็ได้นะครับ MoS ผมดาวน์โหลดไปแล้วก็สมัครด้วยอีเมลนะครับพอสมัครเสร็จแล้ว Verify Code เสร็จแล้วคุณก็จะเข้ามาหน้านี้มันคุ้นๆมากเลยเหมือนกับเทมเพลตของแอป Smart Life แล้วก็ Tuya Smart นะครับลักษณะโครงสร้างเหมือนกันเป๊ะเลยนะพอดาวน์โหลดมาแล้วก็ลองสำรวจนิดนึงนะครับเขาก็จะมีข้อมูลประมาณนี้นะครับสามารถเข้าไปแล้วก็เห็นเมนูเหมือนแอป Smart Life เลยนะครับเป๊ะๆเลยนะเข้าใจว่าคงเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันซึ่งแพลตฟอร์มนี้ก็ถือว่าค่อนข้าง stable แล้วก็ใช้งานได้ยาวนานต่อไปนะครับก็มาในนามยี่ห้อ MoS นะถัดจากนั้นคุณก็เปิดหัวกล้องขึ้นมาเช็คนิดนึงใส่ TF card หรือยังไม่ใส่ก็ได้นะครับถ้าใส่ TF card ก็น่าจะสามารถบันทึกได้เลยนะครับวิธีใส่ TF card สำหรับกล้อง MoS รุ่นนี้ก็สามารถใส่ได้ง่ายๆโดยที่หันในส่วนของหน้าทองแดงไปด้านหลังหันหน้ายี่ห้อของ TF card ไปด้านหน้านะครับแบบนี้นะหันหน้ากล้องขึ้นแล้วก็คว่ำ TF card ลงค่อยๆแย่เข้าไปนะครับลองกดใช้เล็บกดเข้าไปกดแก๊กเข้าไปแล้วนะทดสอบอีกทีเนี่ยนะครับถ้ากดง่ายๆแก๊กแล้วก็ล็อกอยู่แบบนี้ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ปิดจากนั้นมาที่ตัวฐานกล้องครับเขาจะมีตรงนี้เป็นปุ่ม power นะเลื่อนเปิดนะครับแล้วก็มี USB 5 โวลต์ชาร์จตรงนี้นะครับเสียบตัวโซลาร์เซลล์ก็ตรงนี้เลยผมจะเปิดกล้องนะโอเคปกติแล้วกล้องจะมีแบตจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็วางไว้แบบนี้ก่อนดูว่ากล้องจะหมุนไหมนะครับโอเคนี่คือไฟแดงติดแล้วนะเหมือนกล้องวอร์มอัพอยู่นะครับโอเคตอนนี้ก็ไฟแดงติดกระพริบอยู่นะเนี่ยครับไฟแดงนะรอกล้องวอร์มก่อนนะครับกล้องวอร์มแล้วหมุนแล้วนะครับถือว่าทุกอย่างปกติดีโอเคนะครับตอนนี้ก็ไฟกล้องแดงๆนะกระพริบนะครับคุณจะต้องรอให้ไฟที่กล้องเป็นสีน้ำเงินก่อนนะครับแล้วมีเสียงถึงดึงๆนะน่าจะพร้อมแล้วนะครับไฟสีน้ำเงินขึ้นแล้วตอนนี้เป็นไฟสีน้ำเงินกระพริบนะจากนั้นมาที่แอปบนมือถือนะครับแอป MoS ที่คุณดาวน์โหลดไว้นะกดเครื่องหมายบวกครับ Add สแกนครับเราจะสแกน QR code ที่ตัวกล้องนะครับดูว่าจะเจอไหมpairing เขาเขียนตรงนี้ว่า QR pairing นะครับเขาก็จะพยายามเชื่อมต่อไปยังคลาวด์นะครับเข้าใจว่าถ้าเป็นกล้อง 4G ก็น่าจะเชื่อมต่อคลาวด์ของเขาเสร็จแล้วสังเกตจากไฟของกล้องเป็นสีน้ำเงินนะครับเนี่ยไฟสีน้ำเงินปกติแล้วเขาจะออกเน็ตได้อยู่แล้วนะครับเราก็แค่รอเชื่อมต่อเท่านั้นเองตอนนี้ก็รอมาแล้วครับเร็วมากเลยสแกน QR แป๊บเดียวแล้วก็เชื่อมต่อแล้วตอนนี้เข้าใจว่าเราจะเชื่อมต่อกล้องได้แล้วนะครับโอเคผมจะวางกล้องไว้อีกมุมหนึ่งนะครับมาแล้วแป๊บเดียวก็โหลดมาแล้วคุ้นมากเลยครับเหมือนกล้อง OEM ตัวล่าสุดที่ผมรีวิวไปเลยนะครับตัวนี้บอกว่าเป็น 4G เนี่ยเขาก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับผมอยากรู้ว่าตัว 4G เขาจะเป็นยังไงก็เลยลองสแกนเช็คดูครับตรงนี้นะครับสแกนดู 4G ตามโค้ดด้านข้างของกล้องตรงนี้นะครับเขาก็ขึ้นมาตามนี้นะตัวนี้เป็นออนไลน์อยู่นะครับเป็น TrueMove H เข้าใจว่าเป็นคลื่นสัญญาณของ TrueMove นะเขาน่าจะคุยกับทางผู้ผลิตของกล้องเรียบร้อยแล้วตัว Data ใช้1วันนะครับแล้วก็แพ็กเกจก็ตามนี้นะครับ Active อยู่นะตามสเปคหน้าร้านเขาบอกว่ากล้องตัวเนี้ยใช้งานได้99ปีก็คือ Unlimit เลย Data ใช้ไปเถอะนะครับใช้งานฟรีตลอดชีพเหมือนกล้องหลายๆยี่ห้อที่เขาขายอยู่ในปัจจุบันนะครับตัวนี้ก็มาดีนะแล้วก็เป็นกล้องในแพลตฟอร์มของ Tuya Smart Life นะครับก็ถือว่าเยี่ยมเลยผมคิดว่าน่าจะใช้ได้ตามที่เขาแจ้งนะแต่ก็ไม่แน่ใจอนาคตเหมือนกันตัวนี้เป็นกล้องที่เชื่อมต่อเน็ตอัตโนมัติเลยผ่าน 4G เขาบิวอินซิมมาให้แล้วเรียบร้อยไม่ต้องใส่ซิมนะก็ออกเน็ตได้เลยนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้เสียบโซลาร์เซลล์นะครับเป็นการรีวิวในห้องนะก็ให้ดูมุมกล้องไปก่อนนะครับอย่างของผมตอนนี้เอาวางไว้อีกฝั่งหนึ่งของห้อง 4x4 เมตรนะถือว่าเป็นกล้องมุมกว้างดีเนี่ยกว้างดีเลยสังเกตดูมุมห้องฝั่งซ้ายตรงนี้นะนี่นะครับแล้วก็ฝั่งขวาเกินมุมห้องนะสามารถเห็นประตูตรงนี้นะครับก็ถือว่า
มุมของกล้องทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นชัดนี่คือเปิดไฟอยู่นะแล้วก็เวลาอาจจะดึกนิดนึงนะครับตัวนี้ก็เป็นเวลาที่เงียบๆดีนะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ 70% การส่งข้อมูลผ่าน 4G นะก็ถือว่าเร็วดีตอนนี้มือถือของผมเชื่อมต่อ Wi-Fi 5 g กนะแล้วก็ออกเน็ตส่วนกล้องเชื่อมต่อเน็ตโดยตรงผ่าน 4G นะครับก็ถือว่าเยี่ยมเลยเนี่ยผมให้กล้องขึ้นลงควบคุมได้ง่ายดีนะครับก็ถือว่าเร็วในระดับที่น่าพอใจนะครับตัวนี้ก็โอเคมากๆประมาณนี้นะให้ชมประมาณนี้มาดูเมนูกันนิดนึงนะครับเมนูก็คล้ายๆกับกล้องทั่วๆไปตามมาตรฐานของแอป Smart Life เลยนะครับตัวนี้ถ้าเป็นแนวตั้งก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับมีสัญญาณที่บอกอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีบอกปริมาณด้านล่างก็จะมีตัวนี้เป็นขยายเต็มจอมีกดแคปเจอร์รูปมีพูดปลายสายได้ยินโต้ตอบนะครับแล้วก็บันทึกวิดีโอแล้วก็ตรงนี้เป็นเมนูนะครับเมนูก็จะมี Playback มีดูแกลเลอรี่มีปรับสีนะครับปรับธีมนะแล้วก็มี Night Mode เปิดอินฟราเรดหรือว่าจะให้ส่องแสงขาวนะครับจริงๆเราปรับได้นะถ้าเปิดอินฟราเรดก็พอไฟดับก็จะเปิดอินฟราเรดให้เป็นขาวดำนะครับผมจะให้เป็นส่องแสงขาวไว้ก่อนดูเท่ๆนะแล้วก็ตัวนี้ป้องกันการสั่นไฟกระพริบนะแล้วก็เปิดเสียงตัวนี้เสียงกล้องจะให้ดังแค่ไหนนะครับเขาดัง default ประมาณนี้ motion detect motion tagging ก็คือกรณีที่กล้องสั่นไหวมีการเคลื่อนไหวก็ให้แจ้งเตือนนะครับส่วน motion detection ก็คือจับความเคลื่อนไหวหน้ากล้องถ้ามีคนเดินผ่านก็อาจจะไฟติดแจ้งเตือนนะครับเสียงไซเรนก็มาตรฐานนะเหมือนกล้อง OEM ตัวอื่นๆนะครับไฟส่องไฟตัวนี้นี่นะครับส่องไฟแล้วนะกล้องส่องไฟปิดไฟนะครับแล้วก็ถัดมาสุดท้าย Edit เมนูให้โชว์ขึ้นแอป Smart Life หรือโชว์หน้า Home นะครับก็ประมาณนี้อันนี้ไซส์ Add Size ได้ Add Location ได้แล้วก็การปรับซ้ายขวาขึ้นลงนะครับข้อความการแจ้งเตือนเนี่ยประมาณนี้เขาแจ้งเตือนที่ผมเดินผ่านประมาณนี้นะก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับแจ้งเตือนเร็วดีปกติเข้าใจว่าตรงเนี้ยเป็น OEM นะเหมือนกันหลายยี่ห้อนะแต่ขึ้นอยู่กับว่าแอปที่เขา develop ขึ้นมาครอบตัวนี้เป็นแอป MOS นะครับก็ถือว่านิ่งดีผมจะลองทดสอบปิดไฟนะครับให้มืดๆนะดูว่าเขาจะส่องสว่างเร็วไหมมาแล้วครับส่องสว่างเร็วดีคราวนี้มาดูว่าไฟสว่างแค่ไหนเนี่ยครับเยี่ยมเลยไฟสว่างมากนี่คือตอนนี้นะไฟสว่างที่มือผมนะแล้วก็ดูไฟในห้องนะเนี่ยสว่างมากๆนะครับชัดกริบเลยถือว่าเยี่ยมครับไฟกลางคืนสว่างดีนี่คือสุดผนังห้องในระยะประมาณ4 เมตรนะครับถ้าสว่างขนาดนี้คิดว่า 4-8 เมตรก็น่าจะสว่างอยู่ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับกับกลางคืนนะผมจะลองเปลี่ยนโหมดนะครับเปลี่ยนเป็นโหมดอินฟราเรดนะให้เขาปรับไฟดับแล้วเป็นอินฟราเรดส่องแสงขาวดำนะครับสักพักไฟก็จะดับเนี่ยเขาเป็นอินฟราเรดละอินฟราเรดก็ถือว่าเยี่ยมดีนะครับแรงมากขาวโพลนหมดเลยส่องสว่างสวนทางกับกล้องที่ผมติดไว้ตรงมุมซ้ายบนนะครับก็ถือว่าเยี่ยมนะชัดเจนดีทั้งอินฟราเรดแล้วก็ทั้งในส่วนของไฟแสงขาวนะครับในการตั้งค่าใช้งานกล้อง MOS ก็สามารถที่จะเข้ามาที่ตัวกล้องได้เลยนะครับหลังจากที่คุณเข้ามาหน้านี้นะตัวนี้เป็นแอป MOS นะครับเป็นแอปที่อยู่บนแพลตฟอร์มของ Smart Life นะแต่เป็นแอปที่เขา develop ขึ้นมาเองเป็นหน้าต่างครอบอีกทีนึงนะครับคุณก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้กดเข้าไปที่กล้องนะครับหลังจากที่เชื่อมต่อกับกล้องเสร็จแล้วก็จะขึ้นมาโชว์ตามปกตินะครับตัวนี้ก็เป็นกล้องมาตรฐานที่เขาออกแบบมานะครับอย่างมือผมตัวเนี้ยก็ผ่าน 4G นะเขาจะมีกรอบด้วยนะแล้วก็สามารถที่จะใช้งานฟังก์ชันด้านล่างการตั้งค่าส่วนแรกก็จะตั้งค่าที่ตรงนี้เลยนะครับเมนูทางขวามือฟีเจอร์ตรงนี้นะสามารถตั้งค่า Night Mode ตั้งค่า Anti Flicker ตั้งค่าให้กล้องหมุนตามคนนะครับแล้วก็มีการตรวจจับความเคลื่อนไหวเปิดเสียงไซเรนเปิดแสงนะครับตามนี้ได้เลยหรือว่าคุณจะเข้ามาตั้งค่าอย่างละเอียดก็เข้ามาที่จุด3จุดข้างบนนะครับเป็นการตั้งค่าตัวกล้องนะสามารถดูข้อมูลกล้องได้นะครับตามนี้ส่วน Network Device ตรงนี้จะเป็นของ Wi-Fi นะครับจะไม่มีนะตัวนี้เป็นกล้อง 4G ที่ออกเน็ตได้ตลอดเวลาใช้งานใน99 ปีอยู่แล้วนะครับตามสเปคของเขานะจากนั้นก็เข้ามาดูที่วิดีโอเซตติ้งการตั้งค่าวิดีโอนะครับตัวนี้ก็ไม่มีการปรับเนื่องจากว่าเราไม่ได้กลับหัวถ้ากลับหัวคุณต้องปรับกล้องให้กลับหัวอีกทีนึงนะครับNight Mode
เหมือนการตั้งค่าเมื่อสักครู่เลยผมตั้งเป็นอินฟราเรดนะครับหรือคุณจะให้ส่องแสงขาวก็ตามนี้นะครับแล้วก็ Time Watermark ก็คือสแตมป์เวลาลงไปเวลาและวันที่นะครับตัวไฟหน้ากล้อง Status Indicator ก็เปิดได้นะครับแล้วก็ PTZ สามารถที่จะให้สลับไปมาระหว่างตำแหน่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ Audio Setting สามารถปรับวอลลุ่มปรับเสียง Two Way Talk ตรงนี้ได้เลยนะครับ Power Management เป็น Status แบตเตอรี่ให้เราเช็คถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ต่ำกว่า 20% เขาจะแจ้งเตือนบนมือถือว่าแบตเตอรี่อ่อนนะต้องมีการชาร์จด่วนหรือไม่ก็ให้เรารับทราบว่าอาจจะต้องขยับหาแสงอะไรประมาณนี้นะครับเขาแค่เตือนบนมือถือนะก็ดีครับมีฟังก์ชันนี้ในการแจ้งเตือนเราให้ทราบด้วยนะครับแล้วก็ถัดมา Storage Setting ตัวนี้ผม format ไปแล้วนะครับผมใส่ memory card ไปแนะนำว่าให้ format ทุกครั้งที่คุณเปลี่ยน memory card ใหม่เพื่อให้กล้องปรับสภาพ memory card เป็น format ที่กล้องต้องการนะครับปกติแล้วถ้า memory card มาใหม่เนี่ยอาจจะเป็นอีกแบบนึงก็ได้นะครับแล้วเราให้กล้อง format เขาจะปรับให้เข้ากับตัวกล้องนะครับมีการ offline notification ก็คือเตือน offline นะครับเตือนกล้องหายไปจากเน็ตเวิร์กอะไรประมาณนี้แล้วก็ถัดมา add to home screen ก็ได้หรือจะเป็นการเข้ามาอัปเดตแต่ว่าเขาเฟิร์มแวร์ล่าสุดแล้วก็อาจจะไม่ต้องอัปเดตนะครับมีความสามารถในการ restart กล้องตรงนี้ได้เลยนะครับก็ใช้งานง่ายดีนะฟังก์ชันน้อยแต่ก็ครบนะครับถือว่าเยี่ยมเลยกล้อง 4G ตัวนี้ส่วนตัวผมมองว่าเป็นกล้องที่ใช้งานดีใช้งานนิ่งๆเลยนะบนระบบแพลตฟอร์มของ Smart Life นะครับเป็นแอป MoS ถือว่าทำงานได้นิ่งมากเนี่ยผ่าน 4G แต่ก็เร็วดีนะครับถือว่าในระดับที่น่าพอใจนะทุกอย่างวิ่งอยู่บนเครือข่าย 4G ตลอดเวลานะครับซึ่งตรงนี้ก็ยืนยันกับทางร้านว่าสามารถที่จะใช้งานได้โดนเงื่อนไขอะไรบ้างลองอ่านสเปคตามหน้าร้านดูนะครับผมติดโซลาร์เซลล์ไว้ตำแหน่งที่รับแสงกลางวันจ้าๆเลยนะครับพอกลางวันเนี่ยแสงจะเข้มมากๆผมติดกล้องไปแล้วนะครับไว้ที่หลังบ้านนะบริเวณกลางผนังหลังบ้านเป็นกล้องที่มุมกว้างมากนี่หน้ากว้าง4 เมตรนะครับแล้วก็กล้องไม่อยู่สูงเท่าไหร่ด้วยนะแล้วด้านหลังก็ระยะไม่ถึง4 เมตรนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแคบๆเองนะแต่เขาก็เห็นหมดเลยนะผมติดตั้งแต่ช่วงเช้าสายๆนะครับตอนนี้ก็เต็มแล้วนะแค่ช่วงบ่ายเองนะครับก็ถือว่าการชาร์จแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์เร็วดีนะครับอีกอย่างหนึ่งเป็นกล้อง motion sensor นะถ้าเกิดไม่มีความเคลื่อนไหวเขาก็อาจจะ stand by ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นะลองดูมุมกล้องชัดๆนะครับผมรู้สึกว่าชอบมากกับมุมกล้องของเขาเนี่ยกล้องก็ชัดดีระดับ HD นะครับสามารถที่จะควบคุมขึ้นลงได้ง่ายๆผมจะเลื่อนกล้องขึ้นนะเนี่ยครับตอนนี้ก็เห็นด้านข้างทั้งหมดเลยซ้ายขวามองไกลได้ชัดนะครับแล้วก็แสงสว่างชัดดีมี time stampแล้วก็ทุกอย่างโอเคมากเลยนะครับควบคุมก็ง่ายการจัดการถือว่าลงตัวดีนะครับกล้องตัวนี้เป็น 4G นะคุณสามารถติดบริเวณไหนก็ได้สัญญาณ 4G มีทุกที่อยู่แล้วนะครับผมลองย้ายไปติดตั้งไว้หน้าบ้านนะครับมุมกล้องก็ถือว่ากว้างในระดับหนึ่งนะสามารถเห็นได้รอบเลยเห็นรถได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเวลาบ่ายแก่ๆนะสามารถที่จะปรับมุมกล้องย้ายไปมาได้นะครับแล้วก็เห็นมุมไกลแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ถือว่าค่อนข้างชัดดีแล้วก็มุมค่อนข้างกว้างด้วยถ้าเราเปิดโหมด motion tracking เนี่ยเขาจะวิ่งตามความเคลื่อนไหวทั้งหมดเลยทั้งความเคลื่อนไหวของคนแล้วก็ความเคลื่อนไหวของรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ใบไม้นะครับอันนี้ก็เป็นการ tracking motion ความเคลื่อนไหวนะครับแต่ว่าของผมไม่ได้เปิดนะสังเกตดูแบตเตอรี่ก็เต็มอยู่นะครับตอนนี้เป็นความละเอียด HD ถือว่าโอเคเลยกับกล้องรุ่นนี้กรณีที่คุณเปิดการแจ้งเตือนไว้ก็จะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาตลอดเวลากรณีที่มีความเคลื่อนไหวนะครับถ้ามีความเคลื่อนไหวหน้ากล้องปุ๊บเนี่ยอย่างเช่นตอนเนี้ยเขาก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาบนมือถือในกรณีที่แจ้งเตือนเขาจะตื่นขึ้นมาแล้วก็บันทึก15 วินะครับเป็นช็อตสั้นๆเพื่อให้เห็นว่าความเคลื่อนไหวหน้ากล้องมีอะไรบ้างบันทึกเป็นวิดีโอเอาไว้ตามนี้นะครับคุณสามารถกดเข้าไปดูได้ในแต่ละช็อตนะข้อดีก็คือประหยัดเมมโมรีแล้วก็โหลดดูได้เร็วนะครับอย่างที่เห็นตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างวิดีโอที่มีการบันทึกเป็นช็อตเอาไว้นะครับตอนนี้คือโหลดสตรีมผ่าน 4G เลยนะมีช็อตของคนเดินผ่านนะครับแล้วก็ช็อตถัดไปเป็นช็อตการขับมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์วิ่งไปแบบนี้ก็มีการบันทึกเอาไว้ได้นะสามารถที่จะบันทึกได้เร็วมาดูตัวอย่างวิดีโอจริงครับผมตัดวิดีโอที่กล้องบันทึกออกมาให้ดูนะตัวนี้เป็นบันทึกมอเตอร์ไซค์ที่ผ่านมานะแล้วก็มีคนเดินผ่านไปแบบนี้
กล้องก็จะเคลื่อนไหวเพื่อให้อยู่ในเฟรมแล้วก็สร้างกรอบของสิ่งที่เขามอนิเตอร์อยู่นะครับอย่างมอนิเตอร์คนเดินผ่านก็บันทึกได้ชัดดีแล้วเคลื่อนไหวตามตลอดด้วยนะเขาจะ detect movement นะครับอะไรที่เคลื่อนไหวกล้องก็จะหันไปตามสิ่งนั้นนะครับอย่างที่เห็นแล้วช็อตถัดมาก็เป็นช็อตของคุณป้าพยายามที่จะขนถุงใส่กระดาษนะครับเข้าใจว่าเป็นสิ่งของ reuse นะคนไปแบบนี้เขาก็บันทึกเอาไว้ตลอดเวลานะครับถ้ามีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจหลายๆอย่างเขาก็จะสลับไปมาแบบนี้ซึ่งก็ไม่หลุดคุณป้าไปนะครับก็บันทึกคุณป้าเอาไว้ตลอดเวลาอันนี้คือเข้าใจว่า AI เขาคงรู้ว่าจุดไหนก็คือมนุษย์นะครับอย่างช็อตคุณลุงเดินกลับมาเขาก็บันทึกเอาไว้พร้อมสร้างกรอบว่ากล้องกำลังมอนิเตอร์อะไรอยู่นะครับก็ไม่พลาดนะครับถือว่าทำงานได้ดีนะครับอยู่ไกลๆคุณลุงก็สามารถที่จะถูกบันทึกได้นะครับบางทีเขาก็สลับไปมาระหว่างต้นไม้กับคุณลุงนะครับอีกช็อตหนึ่งคุณลุงคุณป้าสองคนนี้เดินผ่านกล้องไปนะครับกล้องก็พยายามปรับให้ลุงกับป้าอยู่กลางเฟรมนะแล้วก็บันทึกเอาไว้ตลอดเวลาพร้อมกับพยายามเคลื่อนไหวตามนะครับซึ่งถ้ามีความเคลื่อนไหวตลอดเวลาหน้ากล้องแล้วไม่มีต้นไม้อยู่เขาก็น่าจะบันทึกได้สุดเฟรมเลยนะครับสุดระยะเลยนะตอนนี้คือติดต้นไม้เขาก็อาจจะหยุดที่ตรงนี้นะครับหรือว่าคุณจะเอาไว้ติดตั้งมอนิเตอร์ชั่วคราวก็ได้นะอย่างผมเนี่ยไปเที่ยวไหนมาไหนผมก็เอาไปไว้ในรถด้วยนะสังเกตเวลาวิ่งนะครับผมเอาไปติดตั้งไว้ในรถแบบนี้นะลองสังเกตตอนนี้ก็เวลาวิ่งอยู่นะด้านบนตรงนี้นะครับเนี่ยเขาก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมมอนิเตอร์รถยนต์ของผมแบบนี้ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะตัวนี้ก็เป็นกล้อง MOS นะครับแบตเตอรี่ประหยัดมากเนื่องจากว่าไม่มีความเคลื่อนไหวหน้ารถเขาก็ยัง 100% อยู่นะครับตามตรงนี้ที่เขียนไว้ทางขวาบนนะถือว่าเยี่ยมเลยชาร์จให้เต็มแล้วก็เอาไปมอนิเตอร์เอาไปแขวนไว้ผนังในรถหรือว่าในห้องก็แล้วแต่เนี่ยครับมีคนเดินผ่านไปผ่านมาก็มีสังเกตเห็นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของเขานะประหยัดแบตดีนะครับอีกตัวอย่างคือการติดท้ายส่วนครับเราสามารถขึ้นเสาแบบนี้แล้วก็ติดกล้องเอาไว้หัวเสาติดโซลาร์เซลล์เอาไว้บังแดดของกล้องอีกทีนึงนะครับในระยะที่พอเหมาะนะวางไว้แบบนี้เลยไม่จำเป็นต้องมีไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องมี Wi-Fi นะครับตัวชาร์จเร็วแล้วก็กล้องอยู่ในตำแหน่งนี้ถ้าเกิดไม่มีความเคลื่อนไหวกล้องก็ประหยัดแบตนะครับมุมกล้องก็ถือว่าใช้ได้เลยสามารถที่จะมอนิเตอร์ทางเข้าออกแบบนี้ได้ตลอดเวลานะครับที่สำคัญคือกล้องโมชั่นพวกนี้ประหยัดแบตมากๆนะครับใช้งานได้ดีพอสมควรการเอาไว้ท้ายสวนท้ายไร่และพวกนี้ถือว่าเยี่ยมครับเชื่อมต่อ 4G เราสามารถที่รับการแจ้งเตือนตลอดเวลาแล้วก็ยังสามารถมอนิเตอร์เราสามารถเปิดมือถือเช็คได้ตลอดนะครับหรืออย่างน้อยๆมีข้อความแจ้งเตือนบนมือถือก็ถือว่าเยี่ยมแล้วครับ